ช่วงเย็นที่เขาช่วยกันผลงานพี่โนเนะวันนี้เช้านี้ละ2 เสาไม่มีแล้วมีเสือเรือมาพี่โนเนะเขาจะไม่ค่อยชอบเพื่อนเรือแล้วก็พอนะลูกแช่น้ำเล่นเพราะว่าเก็บแต่เช้าเดี๋ยวคนมาเที่ยวตลาดอิงน้ำ3 โคกมาเที่ยววัดบางเตยกลางมาไหว้พระกันเนาะจะได้ดูสะอาดท่าน้ำหมดเรียบร้อยเลยท่าน้ำสะอาดมากน้ำที่วัดเราก็จะสะอาดแผ่นไปได้เลยวันนี้วันอาทิตย์เนะใครจะมาไหว้พระที่ตลาดอิงน้ำ3 โคกอันนี้วัดบางเตยกลางมาได้เลยนะถ้าโชคถ้าโฟกดีก็จะเจอพี่โนเนะคนนี้โอเคป่ะภารกิจเสร็จแล้วเนอะเช้านี้เย็นคงไม่มีให้หนูเก็บแล้วมั้งไป